สวัสดีครับกลับมากับผมแล้วนะครับเลนดี้นะฮะวันนี้ก็อยู่ในเกมของอลันเวกนะฮะก็จากที่แล้วเราก็อลิสก็โดนลักพาตัวมาแล้วนะตรงไปในความมืดนะเราก็โดดตามลงมาฮะปรากฏว่าเรามาโผล่ที่นี่ฮะเราก็ไม่รู้นะอยู่ที่ไหนนะแต่ว่ารถเราชนนะโอเคฮะเราจะไปต่อเลยนะฮะเราได้เลยฮะ Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. มันไม่ชอบนะอลันไม่ชอบคนอยู่บนปกนะแต่ว่าอลิสซื้อมาอ่านนะฮะโอเคฮะวันอลิสอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ก็โอเคฮะThe gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. โอเคนะเราจะต้องไปทางแก๊สสเตชันนะซึ่งทางนี้เราไปไม่ได้อะน่าจะไปได้ลองโดดไปดูฮะโอ้ไปไม่ได้โอเคฮะตามนั้นแหละว่าจะไปได้นะเฮียเช็คพอยต์แล้วฮะรถพังรถตกไปข้างล่างเลยนะลาก่อนเกิดอะไรขึ้นนะโอเคผมว่าน่าจะต้องมีอะไรแน่นอนนะอาวุธเราก็ไม่มีซะด้วยนะโอเคฮะวิ่งเข้าไปฮะที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะผมว่าเซกเตอร์เคลียร์แน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะจะมีอะไรกันหรือเปล่าโอ้มีแสงไฟฮะขอไปหาแสงไฟฮะแสงไฟเรารอดแล้วเกมจบแล้ว Hello? Someone there? โอเคอะไม่มีอะไรอ้าววัดเนี่ยต้องตกมาหาอะไรพอดีฮะนั่นเลยฮะมาซ้อนกันพอดีด้วยฮะThe loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. เป็นเนื้อเรื่องที่เขียนไว้นะฮะเนื้อเรื่องที่อลันเขียนไว้นะฮะ The page title page of manuscript. Departure by Alan Wake. โอเคฮะ Departure by Alan Wake นะ The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was... The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare, but I was awake. โอเคมีคนหันหน้ามามองผมนะฮะ The man turned to face me นะ His face is covered in shadow หน้าของเขาเรามองไม่เห็นหน้าเขานะเหมือนอยู่แบบอยู่ในเงาความมืดอะไรประมาณนี้นะมันเป็นเรื่องยากที่ทำให้เขาออกมาจากความมืดนะฮะออกมาจากความมืดในป่านะฮะforest นะออกมาจากเดี๋ยวขอความเข้าใจก่อนนะ To make him out in the shadow of the forest นะออกจากป่านะความมืดในป่านะที่มันรายล้อมเราอยู่นะ But the act he lifted นะ was plain to see นะเห็นได้ชัดเจนนะฮะขวาเล่มนั้นเห็นได้ชัดเจนนะฮะมันดิสเตอร์ฮะเหมือนกับแบบเปล่งประกายมันเป็นเงางามอะไรอย่างนี้นะเป็นเงานะฮะเงาสะท้อนอะไรประมาณนี้เป็นเลือดนะของเหยื่อคนนั้นนะเขายิ้มฮะเขาแสดงยิ้มนะกลิ่นนะเงาคนนั้นก็ยังอยู่ฮะมันเป็นความฝันร้ายมันเป็นฝันของอลันนะแล้วก็เขาก็ตื่นขึ้นมาพอแปลได้ประมาณนี้อาจจะแปลผิดนะไม่เป็นไรนะคิดไม่เป็นไรฮะไปต่อฮะแต่ก็พยายามแปลนะทีนี้ไปต่อเลยฮะไปแก๊สสเตชันต่อนะฮะวันนี้ผมไม่มีของอะไรทั้งนั้นแล้วความมือกำลังขึ้นทางเข้ามา Anybody there? Please, I've been in an accident. ไอ้นั่นใช่ไหมฮะตามผมว่าน่าจะเป็นตามบทเรื่องนิยายนะที่เขาเขียนไว้นะเรากำลังอยู่ในเรื่องนิยายของเขาแล้วนะประมาณนั้นนะที่ผมเข้าใจนะเราถึงเช็คพอยต์หนึ่งแล้ว The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. โอเคตามแสงนั้นไปฮะโอเคตรงนี้มีอะไรฮะไม่มีอะไรฮะผมกำลังแปลกใจว่าต้องไปทางไหนว่าทางนี้แล้วพอไปผมเดินอย่างนั้นแหละเ
สียงอะไรฮะ Anybody there? Please, I've been in an accident. โอเคผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรเนี่ยคนนั้นคนนะ Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Listen, I need to. ชิบหาย Cabins for rent in ชิบหายตามนิยายเลยฮะ Ducky. Habitual. Non-refundable. Reservation deposit required. Fair and square. ชิบหายAnd square. คนตายตามเรื่องเลยคนนอนตายโดนฆ่าคนต้องทำยังไงนี่ไม่ใช่ป่าตามเรื่องอยู่ตามป่าแต่จะเป็นนี้มันก็ป่าเหมือนกันนะเขียหาทางก่อนนะขอความช่วยเหลือฝ่ายเฮลเจอมีเทอร์มอสนะดูสคริปต์ไหม The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. ก็เป็นการเล่าเรื่องของประมาณเรื่องในอนาคตนะฮะเนี่ย The Taken stood before me ไอ้ Taken ก็คนเมื่อกี้นั่นแหละฮะคอสตากี้นะฮะเป็นไปไม่ได้ฮะที่เราจะเพ่งเล็งมองเขาฮะเราอยู่ในที่มืดนะมืดสนิทนะมันอารมณ์กับประมาณว่าเป็นเงินงอกในสมองนะหรือว่าเป็นโรคอะไรไอดีซีสักอย่างนะเกี่ยวกับโรคทางสายตานะมันเหมือนกับ Bleeding Shadow ฮะเหมือนความมืดที่ไหลออกมานะเหมือนกับน้ำมันเหมือนกับหมึกที่อยู่ใต้น้ำนะฮะหรืออาจจะเหมือนกับมันเป็นเหมือนเลือดหลังจากที่ปลาได้กัดเหยื่อนะฮะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะฮะคาวบลัดนะฮะผมกลัวมากฮะผมพยายามที่จะเปิดแฟลชไลท์ฮะเหมือนราวกับว่าแฟลชไลท์นั้นเหมือนเป็นทางเลือกสุดท้ายของชีวิตนะอะไรประมาณนั้นแหละฮะมันกำลังเข้ามาใกล้กันมากๆแล้วนะฮะมีอย่างเกิดขึ้นนะไฟฉายช่วยชีวิตอะไรประมาณนี้นะฮะแปลไปนะอาจจะผิดจะถูกว่าต้องขออภัยนะโอเคข่าวสต็อกกี้เป็นบ้าต้องตามเข้าไปใช่ไหมฮะเอาชิตข่าวสต็อกกี้ฮะชิบหายฮะฟักตามแสงไปแดกครับเข้าไปฮะโอ้ยชิต I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. ปืนใช่ไหมฮะไปขอปืนเข้ามาไอ้ในใจเซอร์ไฟฉายแล้วเหรอฮะโอเคเก็บของก่อนนะก็มาขโมยปืนเข้ามาแล้ว during your ปืนนะ trying it's the latest thing in Yes. Right ball sheriff station กำน้ำตัดสายไฟ Hello? ปักทำไงมันตัดไฟเรียบร้อยแล้วโอ้ก็ได้เข้ามาด้วยโอ้ชิตโอ้ไปเสียไปโอ้ยิ่งมันขนบ้านลงไปเลยนะทั้งหลังเลยแหละโอเคไปไงต่อฮะไปทางนี้โอ้มันเปิดประตูให้เราเนี่ย There were more of them. เรียบร้อยหนึ่งตัวนี่คืออะไรฮะอัลลันแน่โอดสิฮะมาเลยฮะเขียโอดเลยฮะจังหวะโอดแดงนะ With the concussion, I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone or something. There were no bodies. They just disappeared.
if I was dreaming. It felt real enough to make me sick. ผมฆ่าคนคนหนึ่งผมไม่เคยยิงปืนแล้วอยู่ข้างนอกชูตติ้งเลนเนี่ยสถานที่ที่อนุญาตให้ยิงปืนนะแต่ว่าเรายิงข้างนอกแล้วผมกำลังฆ่าใครบางคนนะแล้วเขาก็หายไปนะไม่รู้นะว่าเราทำอะไรอยู่นะอะไรกำลังสับสนนะ The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. มันถังระเบิดป่ะทำแล้วผมเนี่ยอ่ะชิบเฮียเราจีอย่างใจเย็นนะลบแบบแมทริกไงลบแบบแมทริกอีกรอบอ่ะเรียบร้อยอะเฮดช็อตนะแล้วเขาก็หายไปนะเห็นไหมเป็นแค่ง่างเงานะแต่สิ่งนั้นสามารถทำร้ายเราได้ก็ค่อนข้างแปลกนะสิ่งที่อลันคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเป็นการต่อสู้ทางจิตของตัวเองหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะโอเคโอ้โหพูดเท่าเหรอพูดเท่านี้น่ากลัวจริงๆอะไรวะนั่นผมดูนะไอ้คนที่เมื่อกี้มาเขาว่ายังไงนะที่เราเจออยู่ร้านนะฮะร้านกาแฟนะ When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. อย่าดูมองลงไปในน้ำเลยน่ากลัวค่อนข้างจะกลัวนะไปก็ไม่เหลือไม่รู้ว่าต้องไปไหนต่อนะเราไปทางนี้ได้นะโอ้ shit Stucky was still out there, in the dark, stalking me. กำลังตามเรามาครับตักกี้เขียวันนี้มีของนะเขียเช็คพอยต์บ่อยๆเนี่ยเกมนี้โอ้ฟักเดี๋ยวเอาไฟฉายจีบนะเรียบร้อยหัวใจจอยเล่นนะฮะจะยิงไม่ค่อยโดนนะต้องเข้าใจนะนี่คืออะไรฮะถังน้ำเหรอฮะแจ็คมันเป็นสถานรถต้นน้ำต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะโอเคฮะข้างบนไปได้นะคิดว่า The staircase was broken. I had to make my way up some other way. ไปหาขึ้นทางอื่นนะปีนเอาก็ได้ฮะอะไรจะซั่วปะนั้นนะอลันนะฉลาดหน่อยก็ได้ฮะปีนหน่อยสิฮะโอเคต้องไปทางนี้ใช่ไหมจัดไปเลยฮะจัดไปเลยฮะคอฟฟี่เทอร์มอสนะรอยของฟรีไม่ให้กินนะผมไม่รู้ว่าทำอะไรนะฮะนี่คอฟฟี่เทอร์มอสเนี่ยต้องรอดูฮะคิดว่าต้องไปทางไหนฮะประมาณนั้นหรือเปล่าฮะเช็คในบ้านก่อนแล้วกันโอ้ shitโอ้โดนปาเต็มหัวเลยเนี่ยสองไฟฉายไปโอ้เช็ดโอ้ no แล้วมันเงาอะไรฮะมันเป็นเงาใครฮะเนี่ยไม่เข้าใจนะเมื่อกี้ยังเห็นเป็นเงายืนอยู่เนี่ยเกือบร้อนแล้วนะเกมนี้โอเคข้างในมีอะไรบ้างไปดูสคริปต์ไหมลองอ่านดูฮะใครมาไว้ตรงนี้ฮะอันนี้คืออะไรฮะไนท์แมร์เหรอฮะบ้า I heard them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. อ๋อมันเป็นการเล่าเรื่องนะฮะเรื่องประมาณว่ามองเข้าไปในความมืดนะฮะแล้วก็เห็นแบบสายตานะฮะสายตาของคนตายนะฮะแล้วก็เป็นสายแบบสีดำๆนะฮะเป็นแบบไข่มุกสีดำนะฮะ
ที่มันเงางามประกายอยู่ในความมืดนั่นนะพยายามที่ส่องไฟฉายเข้าไปในความมืดนะก็เหมือนกับว่าที่มันตายน่ะจะกลายเป็นผงนะเราก็ถูกเผาแล้วก็กลายเป็นแค่ธุลีนะฮะแล้วก็หายไปฮะพยายามเปรียบเทียบนะเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรฮะโอ้ช็อตกันนะ With all this forestry equipment around, there had to be something I could use to reach the top. เอาช็อตกันมาเลยฮะอะไรขนาดนั้นน่ะเนี่ยเช็คพอยต์ฮะโอเคฮะใช้งานได้เลยโอเคฮิวก่อนแล้วกันนะไปที่แสงโอเคเรียบร้อยฮะมันมีช็อตกัน2 นัดนะใช้ให้เป็นประโยชน์นะผมว่าต้องสู้กับบอสแน่เลยสตาร์กี้ต้องมาแน่นอนนะผมว่าเคียร์ยูสนะเคียร์มูฟนะเรียบร้อยฮะผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละปีเร็วๆสิฮะแหมพอขุดเรียบร้อยฮะสบายฮะทีนี้ผ่านแล้วฮะโอ้เขียผ่านแล้วฮะโอ้ง่ายได้มากนะมีช็อตกันนะเราจะใช้ช็อตกันให้เป็นประโยชน์นะโอเคตัวนี้มีเช็คพอยต์นะฮะตัวนั้นมีกระสุนช็อตกันให้ด้วยคิดว่านะถูกต้องนะช็อตกันเอโม่ Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather's absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and who'd keep you company all night long if I weren't? It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on his walkies. Oh, isn't it beautiful out there? Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find it. Probably a rabbit. Sure. Toby loves rabbits. Well, sure. Anyway, I figured that, if anyone runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar. And Toby's a friendly dog? Toby loves people. เป็นหมาแล้วเนี่ยว่าจะว่าเป็นคน We were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but he's just too dumb for his own good. Well, Maurice, it's out there now. Hope Toby comes home soon. Yeah, thanks, Pat. You have a good night now. เขียพูดถึงหมาใช่ไหมเนี่ยออกไปล่าอะไรสักออกไปไล่อะไรสักอย่างอันนั้นคืออะไรฮะอ๋อทางซ้ายฮะโอ้มีของให้แล้วตรงนี้ฮะโอ้ใช่ฮะแบกกันเอาไปได้ปะเนี่ยก็ลองใช้ฮะถ้ากันเลยมี6 นัดแล้วฮะมีเมนูสคริปต์ตรงนี้นะฮะAt first, I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice. อ๋อเหมือนประมาณว่าต้องหานะฮะหาพวกเพจพวกนี้นะด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้นะมันไม่รู้มันจำไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรเนี่ยไม่รู้มันมาได้ยังไงนะฮะไม่มีเหตุผลนะแต่ว่าไอ้สิ่งนี้แหละฮะมันทำให้สามารถช่วยตัวเองได้นะฮะแล้วก็ช่วยอลิสได้นะฮะแปลให้ฮะ แต่ตามความเข้าใจนะมันอาจจะผิดพลาดนะนิดหนึ่งนะอาจจะผิดเยอะก็ได้ใครจะรู้ The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness. Huh? Belly Burster is the best with no contest. Monster Dog is second best. The famous dog is... โอเคมันมาแล้วฮะ
รู้อยู่ไหนนะผมรอดนะใครจะทำไมอะมาสิฮะผมมีแสงอะอดเลยฮะอดสิฮะแบบนี้แล้วก็มันก็มาแล้วฮะเอาละเรียบร้อยช็อตกันไปทางเลยฮะเรียบร้อยฮะโอ้โหสกัดนี่แรงจริงๆอะนัดเดียวตายอะคือต้องไปทางนี้นะตามอินดิเคตนะเห็นเหมือนในตรงยาวตรงนั้นนะฮะโอ้ชิตมีเสียรัชใจเย็นชิตไปให้หมดเลยจำได้ว่าไอ้นี่มันมีประโยชน์นะโอเคพิมพ์มาดูสิขึ้นมา I stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman. โอเคนะเราเดินเข้าไปนะเราเดินเข้าไปในสเตชันนะฮะในไอ้ปั๊มน้ำมันนะฮะที่จอดรถของปั๊มน้ำมันนะฮะมันมืดมากและเงียบนะฮะรู้สึกว่าที่นี้มันชิบหายอะประมาณว่ามันเหมือนเกิดอะไรบางอย่างขึ้นนะฮะมันดูสกปรกมากนะครับเหมือนเกิดการต่อสู้กันนะฮะมีแสงบางอย่างมาจากห้องนะฮะแล้วก็เดินเข้าไปในห้องนั้นนะโดยไม่มีการเตือนใดๆนะฮะเขาเจอเขาถูกหลอกฮะบรรลุประมาณนะแล้วก็ทีวีนะฮะทีวีเก่าๆทีวีเครื่องนั้นนะฮะมันเปิดขึ้นมาเองฮะขับมาไลน์นะฮะเป็นไปไม่ได้ฮะเห็นตัวเองนะแล้วเขาเห็นตัวเองในจอนั้นนะคุยเหมือนกำลังเป็นคนข้างนะฮะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะเซฟอยู่แล้วฮะทางนี้ไปได้เนี่ยทางนั้นมีอะไรหรือเปล่า Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. เยี่ยมไปเลยได้ของแล้วผมเห็นหินนะเมื่อกี้นะหลอนตัวเองแล้วแหละโอเคตัวนั้นไม่เมนูสคริปต์นะผมเห็นนะเทเกอร์แล้วแหละ What the fuck นะ Oh shit We enjoy the magnificent ดูสคริปต์นะเก็บก่อนนะอย่างอื่นค่อยว่ากันนะใช้ไปใช้เป็นประโยชน์นะโอเคอะกลัวเธอฮะกลัวผมเนี่ยผมล้อเล่นนะฆ่าง่ายฮะโอเคดูตรงนี้กันนะThe cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help, but I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. เขาถามนะเชอรี่ถามนะฮะในเคบินนั้นมีอะไรแล้วฮะเคบินออนคอร์ดอนเดรกแหละฮะอะไรประมาณนี้คือความสงสัยฮะเขามองเราด้วยความสงสัยฮะตอนเช้านะฮะมีแสงไฟนะครับในออฟฟิศนะฮะเราจะออกมาที่นี่ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเชอรี่คนนี้นะเราไม่รู้จะบอกเธอยังไงฮะเกี่ยวกับจะบอกให้เธอเชื่อนะว่าสิ่งที่เราเจอในเมื่อคืนก่อนนี่คืออะไรนะเธอคิดว่าเราบ้าฮะเราโกหกฮะเธอขังเราไว้ฮะและเธอไม่ช่วยเราหาอาริสเนี่ย
ตามนั้นแหละเดี๋ยวเหลือข้างในนะรถช็อตกันอีกแล้วอะไรจะเยอะขนาดนี้ลิเธียมแบตเตอรี่ใช้นี่ผมเปิดเองไม่ใช่แหละเนี่ย Science. It bestows immortality. ไม่พังนะ Elevate all of แข็งแรงนะ mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Tonight's episode, a quantum suicide. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, 2 new realities branch off. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this one thing did not happen here. You're insane, Colvin. Insane? Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum immortality. มึงถอดปลั๊กออกนะ Poor Dr. Colvin, felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat. In Night Springs. มันเตะปลั๊กออกนะทีนี้ไปต่อนะโอ้บอสใช่ไหมเนี่ยตอนยิงไม่ตายเลยเพราะผมเห็นพวกนี้เหมือนยิงเล่นนะ As you might think, it can be dangerous. It requires patience. ตอนกี่แล้ว No. Even with the engine block takes tools. ส่องไฟก่อนนะ Is it easy? Fail. Before. ร้อยอ่ะกลัวมาข้างหลังจังเลยโอ้ชิตแมทริกอ่ะอ่อนฟ้าด้วยเนี่ยคนเพื่อนมาเหรอ
ห็นเขาอยู่นะฮะแต่มันเร็วจังเลยใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วกลับไปแล้วยิงได้แล้วยิงมันนะยังไม่พอเรียบร้อยนะเสียชีวิตนะนี่มันฆ่าง่ายขนาดนั้นแล้ว Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come. Assuming I'd reach the lights at the gas station alive. โอเคเราถึงปั๊มน้ำมันครับรอดตายฮะเยี่ยมมากครับเรารอดแสงไฟฮะเปิดประตูแล้วหนีฮะI recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. เดี๋ยวเรารอดตานะแล้วหาทางเข้าก่อนนะ After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. โอเคเมนูสคริปต์อีกแล้ว Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. แล้วก็เหมือนประมาณว่าเป็นการอธิบายถึงสตั๊กกี้นะนั่นแหละที่มันถือขวานมานะฮะประมาณว่าโดนความมืดนะครอบงำนะฮะประมาณนี้แหละฮะ นี่แปลง่ายนะเป็นการสาธยายถึงให้เห็นภาพไปเฉยนะการที่เขาเขียนมาในลักษณะนั้นเนี่ยเข้าไปในกระดาษก่อนแล้วกันนะ The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. เห็นไหมฮะเป็นการอธิบายคำเมื่อกี้นั่นแหละฮะอันนี้เป็นนั่นไงฮะ All right, I'll keep writing. นี่คือผม Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? คุณใช้โทรศัพท์นะสำรวจก่อนแล้วกันนะนอนเดี๋ยวเฟสนะเป็นอันนี้นะฮะอะไรนะเทศกาลเขานะ activity ฮะ Luffy Ticket ฮะ Fishing Competition นะตกปลาแข่งกันนะ Raffle นะ Pie Contest นะ Surprise Competition นะ Live Music นะ For the Children นะ Buck Tooth Charlie Afternoon นะกิจกรรมอะนี่เป็นอะไรมากนะโอเคเราโทรศัพท์หาดีกว่านะครับเรามีนี้ไม่ได้ฮะ Bright Falls Sheriff Station. รอตาแล้ว Oh, thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker. You are... I'm Alan Wake, but listen. I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake. Not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. ไม่มี Are you okay? คอร์ดมาตั้งนานแล้ว Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station. Okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me, and then she wouldn't have helped me with Alice. ตามหาเจ้าของที่ฮะเจ้าซักกี้เราฆ่าไปเมื่อกี้เลยที่นี่ไม่มีเลยฮะไม่เชื่อหรอสิฮะ
ไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะเราไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงมันไม่มีตั้งนานแล้ว A candy-colored clown they call the Sandman tiptoes to my room every night just to sprinkle stardust and to whisper go to sleep everything is alright I close Previously on Alan Wake ไม่ต้องนะเดี๋ยวใจเย็นๆนะโอเคฮะถ้าชอบไม่กดไลค์แล้วกันนะฮะหรือถ้าอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยเนี่ยถ้าติดตามAlan Wakeต่อ Subscribe เลยฮะยังไงก็เจอกันวันถัดไปฮะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ